ปริมาณฝนยังคงตกหนักบางพื้นที่ในวันนี้ 28 มิถุนายน วันที่ 29 ฝนจะลดน้อยลง หลังจากนั้นวันที่ 30 มิถุนายนไปจนถึง 3 กรกฎาคม จะมีฝนเกิดขึ้นใหม่ และฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 60-70 ของพื้นที่เกือบทั่วไทย ติดตามปริมาณน้ำในเขื่อน และการบริหารจัดการน้ำนี้ จะพ้นจากภาวะวิกฤตในช่วงฝนทิ้งช่วงกรกฎาคมนี้หรือไม่ มาติดตามกับแมวสุขสันต์ทันข่าวได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ